สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดู username และ password บน iPhone และ iPad นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับตัว iOS เนี่ยเขาจะมี built-in password management นะครับหรือแอปที่ช่วยในการบริหารจัดการการเก็บ username กับ password ของเรามาให้อยู่แล้วในตัวนะครับเรียกว่า iCloud Keychain นะครับซึ่งจะเก็บตัว username <c oughs> กับ password ไว้นะครับเวลาที่เราเข้าพวกเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆหรือไม่กระทั่งจะเป็นพวกเครดิตการ์ด Wi-Fi password แล้วก็ password อื่นๆนะครับซึ่งจะเก็บไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เราใช้งานเครื่องนะครับระบบ iOS ไว้มาเลยนะครับ วิธีการเข้าไปดู username กับ password ที่เก็บอยู่ในเครื่องนะครับให้เพื่อนเข้ามาที่การตั้งค่านะฮะเสร็จแล้วให้เลือกมาที่รหัสผ่านและบัญชีครับอ่ะให้เข้ามาที่เว็บไซต์และรหัสผ่านแอปนะครับซึ่งในหน้านี้นะครับเขาก็จะสแกนพวก face id ของเราเข้ามาครับเพราะนั้นคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องไม่รู้รหัส เก็จะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้ในหน้านี้ก็จะทำการเก็บรหัสของโซเชียลนะครับของเว็บออนไลน์ต่างๆที่เราเคยเข้าใช้งานไว้นะครที่มันถูกบันทึกไว้นะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เราอ่านเข้ามาก็จะเห็น Username เป็นชื่อผู้ใช้รหัสผ่านตรงนี้นะครัแล้วก็เรายังสามารถทำการแก้ไขนะครจะ Copy ตัวรหัสผ่านไปหรือแก้ไข ตรงนี้ใหม่ก็ได้หรือเพื่อนๆอ,อยากจะเซฟพาสเวิร์ดเพิ่มก็สามารถแตะมาที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วเราก็สามารถใส่เว็บไซต์ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็พาสเวิร์ดไว้ในนี้ได้เลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องจําเองแล้วก็การการผิดพลาดด้วยนะครับเราสามารถแล้วก็อย่าลืมกดอัปเดตรหัสผ่านทุกครั้งเมื่อเวลาที่เราเปลี่ยนใหม่นะฮะในหน้านี้เราก็สามารถทำการ ้ามาดูรหัสผ่านได้ทุกตัวเลยที่มันถูกเซฟไว้นะฮะหรือเราจะเพิ่มเองก็ได้นะครับก็อโอเคครับขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ